แล้วใครสอนน้องเนนให้ท่องครับอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าปีหน้าจะปั้นให้เป็นปาฏิโมกข์ท่านก็ปั้นให้ผมเป็นปาฏิโมกข์จริงๆครับวันแรกที่อาจารย์มาบอกเราคิดว่าเราจะทำได้ไหมครับก็เลยคิดว่าจะไม่ได้แต่พอคิดไปมาก็เลยท่องมันก็เลยได้จริงๆครับผู้ที่จะเป็นพระส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากเป็นสามเณรถ้าเราเตรียมสามเณรได้ดีมีคุณภาพเขามีศรัทธาตั้งแต่ต้นภายภาคหน้าเขาจะเป็นพระที่มีคุณภาพดังนั้นเราจึงต้องสร้างศาสนาทายาทเหล่านี้ให้เข้มแข็งเข้มข้นและเปิดเวทีให้กับเขาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระอานนท์ได้ถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยพระองค์จะให้ใครเป็นศาสดาแทนพระองค์พระธรรมอันใดที่พระองค์ทรงแสดงแล้วหมายถึงพระสูตรทั้งหมดพระวินัยอันใดที่พระองค์ทรงบัญญัติแล้วพระธรรมและพระวินัยอันนั้นแหละจะเป็นศาสดาแทนเมื่อพระพุทธเจ้าทรงละจากโลกนี้ไปดังนั้นพระธรรมวินัยจึงเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าสามเณรหรือพระทรงพระธรรมทรงพระวินัยเราใช้คำว่าทรงปฏิโมกข์ทรงปฏิโมกข์คือทรงตัวแทนของพระพุทธเจ้าจิวราเจตาปนังปะหินายะยิมินาจิวราเจตาปเนนะจิวรังเจตาเปตวะอิทันนามังภิกขุจิวเลนะอาชาเตสาเมเตปฏิโมกข์เลือกคนทรงเมื่อเขาอยู่ที่ไหนสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตดังนั้นธรรมะพระวินัยทั้งหมดอยู่กับเขาทั้งหมดเด็กคนใดก็ตามที่ถูกเลือกและสามารถทรงจำได้แสดงว่าวาสนาบุญบารมีเขาดีคือสติปัญญาเขาดีประมาณ3 เดือนครับ9 เดือนครับต้องฝึกสมาธิด้วยครับพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้พระสงฆ์เนี่ยได้ทบทวนกันอย่างนี้ทำให้พระสงฆ์มีความสำรวมในการที่จะอยู่ในพระธรรมพระวินัยเพื่อเป็นการสร้างศาสนทายาทเอาเด็กยุคใหม่ขึ้นมาเตรียมคนที่จะเป็นพระอย่างมีคุณภาพไม่จำเป็นต้องเป็นพระเท่านั้นที่สวดเราเตรียมกันตั้งแต่เด็กๆก็จึงเปิดโอกาสให้สามเณรได้สวดปฏิโมกข์เปเกนะสันติอปติอาเวกาตภา อุตริมนุสธรรมังอตูปนาจิกังอลามาริยายานะทัฟนังฟมุทาจเรยะอิติชานามิอิติปะฟามิตะตัวอปาเรนะฟมะเยนะฟมนุกาหิยะมโนวาฟมนุกาหิยะมโนวาอาปนุสุทธาเปโกเอวังวัตยะอาชานะเมวังเอาโฟอปจังชานามิอปฟังปะฟามิตุจังมุฟาวิลปินติอัญญตระติมานาอยัมปิปาราจิโกหุติอฟังวาโฟอุทิฏฐาโคอายิมันโตจตารโรปาราจิกาธรรมาเยฟังภิกขุอัญญตรังวาอาปจิตวายาวติหังนาลปฏิภิกขุหิฟัตถิงฟังวาฟังยะถาปุเรตถาปัจฉาปาราจิโกโหติอฟังวาโฟตัทธายฟมันเตปุจฉามิกัจจิธาปริฟุธาทุติยัมปิปุจฉามิกัจจิธาปริฟุธาตติยัมปิปุจฉามิกัจจิธาปริฟุธาปริฟุเทธายฟมันโตตัฟมาตุนหีเอวเมตังทารยามิปาราจิกุเทโสนิติโตตั้งแต่ปฏิบัติกับหลวงปู่มาก็ได้ดูแลเรื่องกรรมฐานเนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนานเกือบ20 ปีเรียกว่าถึงจุดหนึ่งแล้วแต่ว่าเรามีโอกาสที่จะหันมาเรื่องการสอนเนี่ยน้อยการสอนเด็กช่วงโควิดเนี่ยวัดเปิดเป็นสถานที่กักตัวแล้วเห็นเด็ก2 คนติดตามพ่อแม่มาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยถามพ่อแม่เขาว่าอยากจะให้ลูกเรียนไหมเขาว่าอยากจะให้เรียนงั้นก็เอาเด็กมาบวชพอมาอยู่ด้วยก็เลยเริ่มสอนก็สอนประมาณสัก2-3 เดือนเขาก็สามารถอ่านออกเขียนได้ก็เลยเริ่มสอนบาลีและในปีนั้นเด็กคนหนึ่งใน2 คนนี้ก็สอบได้นักธรรมเลยซึ่งสอนไปถึง3 เดือนแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งคือมาจากการที่เราเห็นว่าเราสามารถสอนเด็กได้พัฒนาเด็กได้เพราะว่าประสบการณ์แต่เดิมเนี่ยคลุกคลีกับในฤดูร้อนมาไม่ต่ำกว่า20 ปีอยู่แล้วให้ลองท่องปฏิโมกข์ดูเด็กก็ท่องปฏิโมกข์ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเด็กสอบนักธรรมได้ประมาณ 70%
แล้วก็บาลีเด็กก็สอบได้สอบติดก็เลยเป็นที่มาว่างั้นเราก็ลองพัฒนาเด็กดูก็เปิดเป็นสำนักศาสนศึกษารองรับเด็กก็เพิ่มขึ้นตามลำดับอาจารย์เพียงแบ่งเวลาที่มีจากที่เคยสอนกรรมฐานมาดูแลเด็กแล้วงานสอนกรรมฐานก็ให้ลูกศิษย์ที่ได้สอนกรรมฐานเขาแล้วคอยดูแลย้อนหลังไปหลายสิบปี พระอาจารย์มหาชิตวชิระยาโนออกธุดงค์แบกบาตรสะพายกฏนอนป่าช้าศาลาพักศพเพื่อมุ่งหน้าไปที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษฝากตัวเป็นศิษย์ในองค์พ่อแม่ครูอาจารย์พระครูศาสนกิจวิมลหลวงปู่หนูพานอิสโรแห่งบ้านหนองเชียงทูลในคืนหนึ่งพระอาจารย์มหาชิตท่านนิมิตเห็นครูบาอาจารย์พระกรรมฐานมาพรมน้ำมนต์ให้เป็นกำลังใจให้เดินมุ่งหน้าไปอย่างเด็ดเดี่ยวมั่นคงเมื่อไปถึงวัดหนองเชียงทูลท่านได้ประพฤติปฏิบัติตามอาจารย์บอกเต็มที่ด้วยการสำรวมระวังอินทรีย์ในการปฏิบัติตามแนวทางสติปัฏฐาน4โดยได้ฝากชีวิตไว้กับหลวงปู่และได้รับการฝึกกรรมฐานอย่างเข้มข้นตัวต่อตัวหมายถึงว่าในวัดนั้นมีอยู่แค่2รูปมีหลวงปู่กับอาตมาภาพอยู่ปฏิบัติเรียกว่าทุกเย็นต้องเจอหน้าหลวงปู่เราเห็นปฏิปทาของครูบาอาจารย์เห็นปฏิปทาของหลวงปู่ที่ท่านยอมที่จะทุ่มเทในการสอนยอมที่จะเฝ้าเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงแล้วเราก็ปฏิบัติเต็มที่เลยสุดไปข้างหนึ่งหมายความว่าตราบใดที่เรายังรู้สึกว่ารูปนามยังทำงานเราจะกำหนดทุกรายละเอียดทำให้เกิดการกระตุ้นแล้วก็บุกพอบุกไปท่านก็คอยให้กำลังใจคอยส่งอารมณ์ตลอดไปจนถึงช่วงท้ายๆพระที่ดีก็ปฏิบัติตามพระธรรมและพระวินัยนอกจากปฏิบัติตามพระธรรมและพระวินัยแล้วก็ยังต้องเข้าใจบริบทของสังคมด้วยเราอยู่ภายใต้กฎหมายบ้านเมืองเราก็ต้องทำตามกฎหมายบ้านเมืองด้วยทำตามข้อบัญญัติของสงฆ์ด้วยพระธรรมวินัยจะเป็นตัวขัดเกลาจะเป็นตัวเจรไนแล้วท่านจะเป็นพระที่ดีเองกระบวนการศึกษาก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะพัฒนาคนให้เป็นคนที่ดีได้คือคนอาจจะไม่ได้ดีภายในวันเดียวแต่กระบวนการพระธรรมวินัยนี่แหละจะเป็นเครื่องมือในการที่จะฝึกคนให้เป็นคนดีได้จะสามารถพัฒนาจากปุถุชนสู่กัลยาณชนจากกัลยาณชนเป็นอริยชนได้ดังนั้นอาจารย์ให้คำจำกัดความง่ายๆคือขอให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเขาจะเป็นพระที่ดีได้นอกจากเป็นพระที่ดีเท่านั้นไม่พอแม้เขาลาสิกขาไปแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ดีของสังคมพระธรรมวินัยก็ยังคืนคนดีสู่สังคมได้จะสำรวมเลย ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผาเจ้าจงเอาหูตาเป็นล้าต้าฟังดูลมรุ่นแรกสอนแบบจับประกอบสระพยัญชนะแล้วให้อ่านกลอนโทปะนาก ลอนมันจะมีคำสัมผัสพอเขาอ่านคำสัมผัสเขามีโอกาสทวนคำที่เหมือนคำเดิมเขียนไปด้วยอ่านกลอนไปด้วยเขียนหมด1เล่มเขาฝึกอ่านหมด1เล่มเขาอ่านหนังสือออกกลอนนั้นจะต้องเป็นกลอนที่เนื้อหาไม่ยากเด็กจะได้ซึมซับเนื้อหาได้ฝึกอ่านคำที่ง่ายได้ฝึกอ่านคำที่ซ้ำแบบคำเดิมแล้วก็เลยอ่านออกได้สวิชินาจิตาวามุนินโตตานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิรังมาวิสุทีชุติมิทิภากะพิธานา
วิธีการก็ลองสูตรหลายสูตรแต่สุดท้ายสูตรเราก็สามารถไปได้ ในวัดนิคมผัง 16เนี่ยเมื่อมีเด็กมาอยู่ตั้งแต่ป .1 ยันม .1 ไม่ต่างอะไรกับมีโรงเรียน1โรงเรียนและโรงเรียนเนี้ยไม่ใช่สอนธรรมดาสอนตั้งแต่เขาตื่นนอนจนกระทั่งหลับโรงเรียนข้างนอกสอน8โมงเนี่ย4โมงก็คือกลับอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องอาหารเช้าอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องการซักผ้าการเก็บที่นอนแต่เด็กที่เนี้ยเราต้องดูแลเขาตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งหลับและโดยความหลากหลายเด็กเล็กก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นอีกแบบหนึ่งต้องใช้วิธีการที่หลากหลายใจดีมากก็ไม่ได้ดุมากก็ไม่ดีไม้ยอกับกอไผ่ถ้ามีกรรมฐานด้วยดีพร้อมที่จะอธิบายเหตุผลให้กับเขาทำท่าเหมือนดุแต่ในใจลึกๆคือไม่ได้ดุในแต่ละรุ่นวิธีการไม่เหมือนกันเพราะว่าเด็กมีลักษณะไม่เหมือนกันต้องคอยประคบประหงมไปแต่ที่นี่ว่าเด็กดี 100% ก็ไม่ใช่นะมาผสมกันเป็นสุดยอดนะเป็นสุดยอดของแต่ละแห่ง ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายที่ว่ายากเพราะว่าคนดูแลไม่มีใจถ้าว่าง่ายคือถ้าคนดูแลมีใจมีประสบการณ์มีศิลปะก็จะง่ายคือเข้าใจธรรมชาติเขาเข้าใจธรรมชาติเด็กก็จะง่ายแต่ถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติเด็กแล้วก็ศิลปะในการอยู่กับเด็กจิตวิทยาในการอยู่กับเด็กเนี่ยไม่มากพอจะยากทีนี้เด็กที่เนี่ยเป็นเด็กที่แปลกคือมาจากทุกทิศและมาในวัยเด็กเขากล้าที่จะตัดสินใจออกจากทางโลกมาอยู่ในพระศาสนาตั้งแต่วัย7 ขวบ 8 ขวบ 9 ขวบเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาเพราะต้องทำตัวเหมือนกับพระผู้ใหญ่ไหว้พระสวดมนต์เหมือนพระผู้ใหญ่บิณฑบาตเหมือนพระผู้ใหญ่อดข้าวเย็นเหมือนพระผู้ใหญ่นี่เป็นเรื่องยากสำหรับเด็กพระสงฆ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสำเร็จรูปอยู่แล้วแต่เด็กเหล่านี้ก็พร้อมที่จะอยู่ในชีวิตอย่างนี้ได้เมื่อเขาพร้อมเนี่ยเราเองก็จึงต้องดูแลเขาดูทางข้างในอะไรคืออะไรนี่
การพูดกันด้วยคำสุภาพ การพูดกันด้วยคำจริงใจซื่อสัตย์บริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เรารักกัน เราไว้ใจเขาได้เขาไว้ใจเรา แต่ถ้าการพูดเล่นกันมาก พูดแดกดันกันมาก พูดกระแทกกันมาก ไม่ผิดใจกันวันนี้พรุ่งนี้ก็ผิดใจกัน ไม่ไว้ใจกันวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ไว้ใจกัน เพราะคำพูดที่เป็นไปเพื่อความเอาชนะค้าขานกัน สุดท้ายก็เป็นการไม่เข้าใจกันแตกสามัคคี ดังนั้นควรพูดกันด้วยคำสุภาพ ครอบครัวที่พูดกันด้วยคำสุภาพ ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ที่พูดกันด้วยคำสุภาพ จะอยู่กันยาวนาน จะเป็นที่จดจำประทับใจกันอยู่ยาวนาน ดังนั้นสามเณรที่บวชก่อนศึกษาเล่าเรียนมาก่อนทรงจำพระธรรมทรงจำพระวินัย จนกระทั่งเป็นผู้ท่องปฏิโมกข์ได้ต้องทำตัวเป็นตัวอย่าง มีความรับผิดชอบ เช่นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เช่นมีความเพียร มีความเอาใจใส่ในวัดปฏิบัติของตน เหมาะสมที่เขาขนานนามว่าเป็นผู้ทรงพระปฏิโมกข์เหมาะสมที่เราจะเป็นตัวอย่างคนอื่นได้ ฝากสามเณรทุกรูปที่เราบวชมาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ทำบุญทำคุณ แก่ตนเองแก่พ่อแม่แก่พระศาสนา มีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ดังนั้นก็จึงควรที่จะใช้โอกาสนี้ให้คุ้มและจับไม้กวาดลานวัดให้จิตใจเราสะอาดให้วัดสะอาด ชานะตปัจจโยกัมมัตตปัจจโยสัมปยุตโยอาเสตปัจจโยกัมมัตตปัจจโยวิปกัตตปัจจโยอาหันตปัจจโยเอตุปัจจโยอัมรัมตรปัจจโยอธิปติปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิเอตุปัจจโยอัมรัมตรปัจจโยอธิปติปัจจโยเรียนเดทครับท่องจบแล้วครับตัวทวนครับฟันจิตจามนุษย์วิกหังชีวิตาวโรปยะฝัตหารกังวะฝาปริเยฝยะมารณะวันนังวาฝังวันเนยะมารณะยะวาฝามาตปยะอัมภูปุริฝักิงตุหิมินาปาปกินะทุชีวิตเตนะมาตันเตชีวิตตาฟยุติอิติจิตมโนจิตตฟังกัปโปอเนกปาริยาเจนะมารณะวันนังวาฝังวันเนยะมารณะยะวาฝามาตปยะยามปิปาราจิโกหุติอาฟังวาโฟโยปนาปิโกภูมิใจต้องฝึกสมาธิด้วยครับให้เริ่มจำเป็นทีละ2 ฝาบรรทัดก่อนครับแล้วก็มาจำอีก2 ฝาบรรทัดแล้วก็เอามารวบกันมันจะได้เองไม่นานครับถ้าเราอยู่กับหนังสือเราไม่สนใจคนอื่นครับ แล้วเวลามีคนอื่นเข้ามากวนเราท่องอยู่เราทำไง ก็บอกให้เขาไปท่องหนังสือของเขาครับสิสานมีตอนสเกลสังตาสาดุกังสุโนมามนาสิกโรมายัสยาปฏิโสอาวิกรยะ
สันติยาอาปติยากินหิภวิตพังตุนหิภาเวนโคปนาจสมันเตปาริสุสาติเวทิสามิสาโคปนาปัจเจกบุตตสาวิยากรณังโหติเยวะเมวังเอวรูปายาปริสายะเยวะตติยังลังสาวปิตโหติช่วงแรกๆมันก็ยากนิดนึงแต่พอหลังๆมันก็แบบเบาๆขึ้นครับมันก็ไม่ค่อยยากมาก แล้ววิธีการของเราทำไงครับ ท่องข้อหนึ่งให้มันจำให้ได้แล้วก็ขยับไปอีกวักหนึ่งครับ ท่อนไหนที่เรารู้สึกว่าใช้เวลานานมาก ท่อนนี้สกีข้อ10ครับยาวครับพี่กุมปะเนวะที่สาราชาวาราชโปโควาพมานาวะข้าปดโกวาโตเตนะจิวราเจตาปนังปะหินายะอินาจิวราเจตาปะเนนะเอวลุปังอิมินาจิวราเจตาปะเนนะจิวรังเจตาเปตวะอิทานามังพิคุงจิวเลนะอาชาเตสามิเต วันที่เราไปสอบอะครับ เรารู้สึกยังไงบ้างวันนั้น รู้สึกก็ตื่นเต้นครับ แล้วเราจัดการความตื่นเต้นตัวเองยังไงครับ ก็ปล่อยไว้เฉยๆครับไม่ได้ไปคิดอะไรมากครับไม่ต้องไปถ้าเราเวลาเราคิดแล้วก็กำหนดคิดหนอมันก็จะหายเองครับ ได้ผลไหมครับ ได้ผลครับ เรื่องเดิมเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่าโอวาทปาติโมกข์เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นการรวมของพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ แล้วก็เป็นการรวมตัวในวันขึ้น15ค่ำเดือน3เรียกว่าวันมาฆบูชาพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ปาติโมกข์ที่ว่าด้วยบทบัญญัติระเบียบข้อบังคับหรือวินัยของพระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์ในยุคหลังนำศีลของพระสงฆ์227ข้อนี้มาสวดเราเรียกว่าอานาปาติโมกข์ตั้งแต่นั้นมาพระสงฆ์จึงเป็นผู้สวดอานาปาติโมกข์คือสรุปศีลในช่วงท้ายของศีลแต่ละข้อแต่ละเนื้อหาจะมีการถามรูปใดบริสุทธิ์ถ้าไม่บริสุทธิ์อะไรก็ต้องแสดงตัวแต่ว่าถ้าบริสุทธิ์แล้วก็นั่งนิ่งคือก็จะถามเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยได้กระตุ้นเตือนตัวเองว่าเรายังบริสุทธิ์ดีอยู่ไหมเรายังอยู่ในเส้นทางของพระธรรมวินัยอยู่ไหมเป็นการทบทวนพระสงฆ์ในทุกเดือนทีนี้พระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้พระสงฆ์เนี่ยได้ทบทวนกันอย่างนี้ทำให้พระสงฆ์มีความสำรวมในการที่จะอยู่ในพระธรรมพระวินัยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าคนจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาพิสูจน์เอฮิปัสสิโกมุมมองของเขาที่บอกว่าทำบุญกับหมากับแมวได้อานิสงส์มากกว่านู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆทุกอย่างมีอานิสงส์แต่ว่ามันไม่เท่ากันปลูกข้าวบนถนนลาดยางกับปลูกข้าวในที่นาดีอ่ะมันก็ได้ผลต่างกันอยู่แล้วเหมือนกันทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งท่านมีศีลบริสุทธิ์กับทำบุญกับอีกคนหนึ่งมีศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ยผลก็ได้แตกต่างกันเจ้าชายสิทธัตถะเกิดมาพร้อมกับเป้าหมายและเกิดมาพร้อมกับบารมีธรรมนี่คือหลังจากที่ประสูติแล้วได้ประกาศวาจาอย่างอาจหาญว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายพบใหม่ของเราจะไม่มีอีกนี่คือเป้าหมายซึ่งปรากฏอยู่ในบทธรรมจักรปวัตตนสูตรนี่คือเกิดมาอย่างมีเป้าหมายเกิดมาเพราะบารมีที่ได้สั่งสมมาจากนั้นก็ได้ทำตามเป้าหมายเมื่อได้บรรลุธรรมตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์บรรลุธรรมแล้วก็ทรงทบทวนธรรมที่พระองค์ทรงบรรลุถึง49วันการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าพร้อมกับการเกิดพระพุทธเจ้าจึงเป็นการสิ้นสุดไปของกิเลสเพราะพระพุทธเจ้าเกิดทำอาสวะให้สิ้นไปโลภะโทสะโมหะจึงดับดังนั้นจึงเป็นวันเกิดกับวันตายพร้อมๆกันต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่ปรินิพพานได้แสดงสัจธรรมความจริงว่าสังขารร่างกายไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าราชามหากษัตริย์พระเจ้าจักรพรรดิทุกคนล้วนตกอยู่ใน
สภาวธรรมเดียวกันก็คือวายหน้าไปสู่พญามัจจุราชทั้งสิ้นสังขารทั้งหลายก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแต่สิ่งหนึ่งเลยที่พระองค์ตรัสเตือนไว้ก็คือว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าบัดนี้สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาขอท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเลยความไม่ประมาทก็คือให้ถึงพร้อมด้วยมีสติทำอย่างไรที่จะไม่อยู่ปราศจากสติก็คือการฝึกเจริญสติเพราะการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเพราะการเกิดขึ้นของพุทธะซึ่งมีอยู่ในใจเมื่อเราเข้าถึงสภาวธรรมแทงตลอดสภาวธรรมแล้วความโลภความโกรธความหลงซึ่งมีอยู่ในจิตในใจก็จะถูกกระจัดทำลายไปตามลำดับตามกำลังของวิปัสสนาญาณดังนั้นวันนี้นอกจากจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วยังเป็นสภาวะลักษณะด้วยก็คือการเกิดสิ่งหนึ่งก็เป็นการสิ้นสุดไปอีกสิ่งหนึ่งการตายที่ดีคือการตายจากกิเลสการตายจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยามานะทิฏฐิความเห็นผิดเหล่านี้ตายแบบนี้ดีแต่ถ้าตายแล้วสิ่งเหล่านี้ยังไม่สามารถทำลายบรรเทาไปได้การตายนั้นยังไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงปฏิปทาให้ดูเป็นปฏิปทาของพระอริยเจ้าตายโดยสังขารร่างกายแล้วยังตายจากกิเลสด้วยท่านเรียกว่าปรินิพพานพระองค์ก็ตัดเตือนว่าท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท